รองเท้าเป็นยางรองเท้าใส่ส้นสูงขับรถด้วยนะคะแล้วก็นี้ค่ะแล้วก็ถือว่าขอให้รองเท้าเป็นยางรองเท้าใส่ส้นสูงขับรถด้วยนะคะออกเลยนะทะเบียนรถแล้วก็นี้ค่ะทะเบียนรถเยอะแยะเยอะแล้ววันที่แล้วออกเลยนะตัวเราวันนี้ก็ออกอีกวันนี้ก็ออกอีกค่ะขออภัยไม่ได้ตั้งใจเกะกะทะเบียนรถจะออกแล้วเพิ่งขับรถเป็นค่ะตอนแรกขับรถไม่เป็นค่ะใช่ค่ะแต่ด้วยว่าเราตัวคนเดียวต้องวันนี้เรามากับน้อง2 คนนะคะเป็นงานเลี้ยงผู้สูงอายุนะคะ10 ล้อชนยังไม่ตายโอ้โหคุณพี่จะช่วยด้วยนะคะมีค่ะสบายมากเจ้าภาพยังเดินทางมาไม่ถึงแล้วจะเดินออกหรือเปล่าคะตัวเล็กแต่หม้อใหญ่ค่ะลูกค้านั่งนี่ลูกค้าชอบมากเลยค่ะนี่ค่ะเป็นไงคะฟูฟ่องทุกคนมองมาที่กากหูเราใช่เป็นไงฟูฟ่องเลยเป็นไงใหญ่ๆของเราไม่รู้จะทำอะไรขย่ากางหูโชว์มาแล้วค่ะลูกค้าประจำเรานะคะส่วนมากร้านเราจะเป็นลูกค้าประจำเยอะพริกป่นเราคั่วเองนะคะนี่หอมมากเลยค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหลูกค้าประจำสวยค่ะค่ะเราไม่ได้ถ่ายทำไมงานเย็นอ่ะไม่ใช่เบนหนูไม่ไหวพรุ่งนี้2เดียวเองอะไม่ค่ะมันเตรียมของพรุ่งนี้2 งานกลับไปเย็นนี้หนูต้องไปเตรียมของพรุ่งนี้2 งานมาลืม2 งานใช่ป่ะไม่ไหวคนไอ้ตุ๊กไม่ไหวไปแล้วคนเก็บชามหนูอะไม่ไหวไปแล้วไม่มาแล้วไม่ทำแล้วจริงๆแล้วถ่ายเขาพวกอาหารนะคะจริงๆที่ก็มารับเลยเมื่อเลยถามว่าเราขออนุญาตมาได้ไหมยุ้ยเลยเอากากหมูไปให้เลยกล่องหนึ่งสงสารน้องอยากชอบกินกันทางชาวเขาอ่ะกะลางรู้จักไหมคะทางส่วนพึ่งพ่อแกเอามาเลี้ยงเอาร้านกาแฟหลวงพ่อวัดไปดูเช็คดูทูบเอามาเลี้ยงส่งเสียให้เย็นหอมมากที่จะทานกาแฟใต้อยู่ด้านหน้าแต่เมื่อสมัยโบราณเราขอดกันนะครับก็ของที่สูงยังต้องการให้เมนูโฟโลแอนการสะดวกแย่และนัดผู้ชายของนอกพี่เอคะยุ้ยจะทำเป็นบะหมี่น้ำไว้ก่อนนะคะบะหมี่น้ำต้องการนะก็รับเอาไปวันนี้ผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยอยากกินบะหมี่
ไม่จะตกลงไปในหม้อ วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวอะไรมาเลี้ยงเรา ค่ะถ้ายังไงลูกค้าต้องติดตามใน Facebook ยุ้ยก๋วยเตี๋ยวสายเดี่ยวค่ะ ว่าอะไรว่าอะไร พี่ล็อกน้ำผิดไปแล้วทำไงดี มันต้องล็อกน้ำมา แล้วได้ทานไหนอ่ะ ค่ะ นับ เดี๋ยวให้ดูรถที่ว่ารถเป็นรถหวานเย็นอะโอ้โหเสียง เอา2 ลูก ฟัง นะ เสียงอะ ดาวลูกสวยกว่าเยอะ อย่าให้ เสี เสี ย ย งทิ้งเลยนะคะ ทิ้งค่ะคุณไม้วางไว้ก่อนนั่นแหละค่ะเดี๋ยวยุ้ยค่อยเคลียร์ตอนนี้ คุณไม้เพิ่มอะไรอีกไหมคะเพิ่มเล็กต้มยำลืมเลยค่ะลูกชิ้นเนาะลูกนะ เองไง แต่ แต่ว่า แต่ คนดูไงคะ คนดูเยอะ เพื่อนะครับร่วมมือกับคุณตายายที่ ค่ะ แล้วเราทำบุญเราด้วยกับ ทางนี้โดยตรง เอาคนแก่เนี่ยเอาบ้านไม่ใช่ ร้านไอติมเขาพกลูกมะพร้าวมาด้วยเว้ยเขาเป็นไอติมลูกมะพร้าวนะเว้ย ไม่ได้เกี่ยวกับแก่เลย นี่ร้านไอติมอะเขาเป็นไอติมลูกมะพร้าวนะให้ผู้ชมดูค่ะ อันนี้เราก็แบบว่าบ้านๆแม่ค้าบ้านๆนะคะ แล้วอยากไปแบบว่า คนที่ทำอาหารแบบเราทานแล้ว น้ำใสเย็นตาโฟต้มยำน้ำแดงน้ำตกค่ะ เกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยวนี่เราต้องจัดเตรียมอย่างนี้ไว้อะค่ะ เพราะว่าคนชราผู้ป่วยติดเตียง เราต้องเดี๋ยวต้องใส่น้ำแล้วก็เอาไปเสิร์ฟตามเตียงค่ะขอกำลังใจหน่อยค่ะสวัสดีค่ะบะหมี่แห้งได้แล้วค่ะ ครับคือว่าเป็นที่ที่ได้เข้ามาช่วยครับก็เดี๋ยวก็ขอขอบพระคุณครับ พูดตรงนี้ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะยุ้ยก็เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพี่ๆช่อง YouTube นะคะมาร่วมทำบุญด้วย เราจะไปร่วมทำบุญกับคุณลุงสนิทกันค่ะเพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าใช้จ่ายในนี้กันนะคะ คุณลุงค่ะขอร่วมทำบุญด้วยค่ะพี่ๆขอร่วมทำบุญค่ะขอบคุณนะคะชอบมากเลยค่ะที่พี่ๆเขามีความสุขอร่อยดูลุงนี่ยิ้มตั้งแต่หนูมาจอดรถเลย ก็ทำบุญด้วยเลยค่ะได้มีโอกาส ค่ะ ขอบคุณนะคุณนะที่ผ่านร้อยครั้งที่จิตใจ อย่าลืมดูช่อง YouTube ด้วยนะคะค่ะ อะไรก็ได้ฟัง ค่ะ แต่ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากมาร่วมทำบุญก็มาได้นะคะ ที่บ้านลุงสนิทตำบลคุ้งกระถิ่นจังหวัดราชบุรีค่ะนี่ติดต่อผ่าน YouTube นี่ก็ได้น้องนี่มาได้เลยค่ะโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับให้เท่าไหร่ ดีไว้ด้วยนะ ปัจจัยลุงเขา ขอใจก๋วยเตี๋ยวใส่นมใส่นมทุกชาม ไม่รู้ครับอะไรนะ ช่องอะไรคะพี่ ช่องลืม ลืมช่องตัวเองนะคะ ไทยสตรีทเบส ไว้ ไทยสตรีทไบค์ไบค์ออกเสียงฝรั่ง ไทยสตรีทไบค์ ให้ดูนะคะ ที่นี่มีลิงก์เราไปกลับบ้านเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ร่วมบุญแล้วนี่มีความสุขก๋วยเตี๋ยวก็ร่วมบุญนะคะสวัสดีค่ะกลับก่อนนะคะโอ้นี่รอชมหนูนะคะ ผู้ชายรอคิว บ๊ายบายค่ะโบกมือลาพอได้ไหมคะ